น้ำตกอะไรอะสวยจังขนาดขับรถผ่านไปแล้วยังต้องวกรถกลับมาดูให้ได้ที่นี่คือน้ำตกเกริงกระเวียอยู่ติดริมทางหลวงหมายเลข323เส้นทองผาภูมิสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะเป็นน้ำตกหินปูนที่มีน้ำไหลลดหลั่นกันมาตามโขดหินน้ำใสมากสามารถลงเล่นน้ำได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ทางเดินก็เดินง่ายค่ะใครขับผ่านมาทางนี้แนะนำให้เป็นจุดพักรถแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็รับประทานอาหารได้ด้วยค่ะอาหารราคาถูกวิวสวยร่มรื่นบรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ